elephants are the largest animals that live on the land. They don't live everywhere, only in Africa and Asia. A baby elephant weighs about 120 kilograms when it's born, and it takes 20 months for a baby to grow inside its mother. Elephants have very big trunks, which they use for feeding, drinking, and walking. An elephant doesn't eat meat. It only eats plants. About 150 สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดที่อาศัยอยู่บนบกพวกมันไม่ได้อาศัยอยู่ทุกที่แค่เฉพาะในแอฟริกาและเอเชียลูกช้างมีน้ำหนักประมาณ120กิโลกรัมเมื่อช้างเกิดและมันต้องใช้เวลา20เดือนกว่าลูกช้างจะเติบโตภายในท้องของแม่ช้างมีงวงที่ใหญ่มากใช้สำหรับกินอาหารดื่มน้ำและใช้ทำงานช้างไม่กินเนื้อนะกินแต่พืชเท่านั้นและกินอาหารประมาณ150กิโลกรัมทุกวันบ๊ายบาย